สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับพบกับคลิปน้าหนุ่ยกุยขยะในคลิปนี้เป็นแกลลอนนะผมเป็นแกลลอนพลาสติกแกลลอนบรรจุน้ำ6ลิตรนะครับผมตัวเนื้อพลาสติกค่อนข้างดีอยู่เราจะนำกลับมาใช้กันครับดีกว่าทิ้งไปครับโดยส่วนมากก็คือดื่มกินกันแล้วก็ทิ้งก็จะเป็นภาระเป็นขยะของโลกเรานะครับนำกลับมาใช้กันครับโอเคครับติดตามชมนะครับจากแกลลอน6ลิตรครับผม